คลิปนี้ก็จะมาอัปเดตอัปเกรดนะครับตัวAcer Swift 1นะครับ2018ก็คือจะอัปเกรด SSD นะครับตัวนี้ผมก็ไปสั่งมานะครับจาก Lazada เนาะที่จริงเขาก็มีร้านของเขาอยู่แหละแต่ว่าสั่งจาก Lazada ดีกว่านะตัวนี้นะครับจะได้ทำธุรกรรมได้สะดวกก็คือ SSD ตัวนี้ก็คือจะเป็น SSD ของมาอย่างนี้เลยของ Tencent นะอันนี้เปล่าความจุนะครับเดี๋ยวไปดูกันเป็น SSD SATA 3นะครับ M2 SATA 3 M2 SATA 3 3D นะครับนี่นะครับต้องเป็นตัวแบบนี้นะครับถึงจะสามารถอัปเกรดกับเจ้าตัว Acer Swift 1ได้นะ480 จิกนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ 3,500 บาทนะแกะเลยใช่ไหมเนี่ยแกะยังไงเอ่ยฮะมันเล็กขนาดนี้เลยเหรอเฮ้ยเล็กมากเลยนะโอเคเราจะไปขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือการอัปเกรดโดยเดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้นะครับเปลี่ยนจากข้างใน Acer Swift 1นะครับเปลี่ยนออกมาเอาตัวนี้ใส่เข้าไปแทนเล็กมากเลยนะเล็กจริงๆโคตรเล็กเลยนะโอเคเอาตัวนี้ไปเก็บไว้ก่อนก่อนอื่นนะครับต้องหาผ้ามารองก่อนนะทีนี้ก็เริ่มทำการขันน็อตนะครับทีละตัวโดยเราก็ต้องวัดดูขนาดของน็อตด้วยมันเป็น6แฉกนะ1 2 3 4 5 6แฉกเรามีไหมเนาะเรามี6แฉกนะครับแต่ไม่รู้ว่ามันจะพอดีกันหรือเปล่าต้องลองพอดีกันไง6แฉกประมาณนี้นะครับคือน็อตมันก็เหมือนกันทุกตัวแหละก็นับเอาว่ามันมีกี่ตัวนะครับแล้วก็ค่อยมาใส่ทีหลังก็ได้นะครับเอาไปวางไว้ที่อื่นวางไว้ที่ไหนก็ได้น็อตมันตัวเดียวกันต้องละเมียดละไมด้วยนะครับตรงนี้รู้สึกว่าเลนวายผมมันภาพมันจะเบลอๆเนาะค่อนข้างพอดีใช้เลนส์เสริมนะครับก็เลยมีปัญหานิดหน่อยตรงนี้หมดประกันนะครับถ้าแง่ตรงนี้ออกนะหมดประกัน Acer นะประกัน Acer อยู่ตรงนี้นะเห็นไหมหมดนะครับก็คือถ้าคุณเป็นอะไรมาคุณก็เสียตังค์ซ่อมเองตรงนี้ก็นะถ้าใครพร้อมที่จะอัปเกรดก็ตามสบายนะครับวิธีแกะนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะจำไม่ได้เหมือนกันนะเคยแกะอยู่ครั้งหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้เหมือนจะลืมนั่นแหละทำไงวะมันต้องเอาบัตรมาซ่อมหรือเปล่าประมาณนี้นะครับโอ้ยมันต้องเอาบัตรนะครับมาแซะๆนะครับถึงจะขึ้นมาได้ขอย้ำนะครับว่าต้องละเมียดละไมเนาะอย่าทำอะไรรุนแรงนะครับโอเคตรงนี้แหละยากที่สุดตรงนี้ออกยากมาก
ต้องค่อยๆแซะนะครับค่อยๆแซะค่อยๆแซะค่อยๆเหน็บนะครับประมาณนี้นะครับออกยังอีกโหยจะแข็งกันเดี๋ยวนะมันจะล็อกแน่นเกินไปแล้วนะlet's go โอเคครับก็เดี๋ยวผมถ่ายมุมสูงดีกว่าเนาะจึ๊บตกกล้องตกประมาณนี้แล้วกันนะครับโอ้ไม่ค่อยชัดเลยเว้ยออกดิออกดีกว่าเว้ยรู้สึกชัดขึ้นมาเลยนะครับโอเคตรงที่มีซิงค์นะครับแดงๆเนี่ยนะก็คือน่าจะเป็นแถว CPU นะแถวนี้นะแถวแรมแถว CPU ไอ้ตรงใหญ่ๆนี่แบตนะครับแบตเตอรี่เลยนะครับตรงนี้โอเคเราต้องเช็คดูนะว่าเราปิดเครื่องแล้วนะครับเช็คดูไฟสถานะโอเคไฟสถานะไม่ขึ้นนะครับปิดเครื่องแล้วถ้าเราไม่มั่นใจนะครับเราก็ถอดนะครับสายตรงนี้ออกก็ได้ค่อยๆดึงออกนะแต่ตรงนี้เรามั่นใจนะครับเพราะงั้นเราจะไปต่อโอ้ยได้แล้วนะครับน็อตตัวนี้ประมาณ4แฉกเนาะอย่าให้มันหายนะครับตัวนี้ตัวเล็กมากนี่ก็จับมันดึงออกมาเลยครับง่ายๆนี่นะครับตัวเดิมนะครับนี่มีใครอยากได้ไหมนะครับมีใครอยากได้ก็อินบ็อกมานะครับ120กิก M2 แบบ SATA นะครับดูหัวมันนะหัวตัวนี้จะเป็นหัว SATA นะครับ M2 อยู่แต่ว่าเป็นหัว SATA นะครับถ้าเป็นหัวPCI นะครับมันก็จะมีเขาเรียกอะไรมีแหว่งรูเดียวแล้วกันนะครับตรงนี้นะอันนี้แหว่ง2รูพูดง่ายๆอันนี้เขานับเป็นพินเนาะเหมือนกันเลยเนาะเห็นไหมเหมือนกันเลยนะครับนี่นะครับอันนี้น่าจะเป็นอันละ100นะร้อยเป็น400นะโอเคและผมก็ไม่ได้ต้องเสียบให้แน่นด้วยนะมันถูกช่องด้วยแล้วผมก็ไม่ได้โคนไว้นะเพราะว่าผมไม่มีตัวอะแดปเตอร์เพราะฉะนั้นจะติดตั้งใหม่เลยนะครับประมาณนี้นะครับแน่นเลยพอแน่นได้ที่แล้วนะครับก็ขันน็อตลงไปนะครับลองเสียบแน่นๆอย่าให้มันหลวมนะครับต้องให้มันแน่นจริงๆนะเดี๋ยวตัวนี้แน่นแล้วเนาะมันพอดีกันกับตัวเนี้ยตรงที่ใส่น็อตนี่นะหมุนเข้าไปอยากดูโอเคแข็งแรงอย่าหมุนแน่นเกินไปนะหมุนแน่นเกินไปออกไม่ได้นะครับเอาพอให้มันอยู่พอให้มันแน่นแบบแน่นพอไม่ใช่แบบแน่นมากนะครับหลักการขันน็อตง่ายๆเนาะตรงนี้โอเคจากนั้นก็เอาตัวนี้มาเก็บไว้เผื่อใครสนใจนะครับต่อรองได้คุยกันได้นะครับต่อมาก็แค่นี้เองนะครับไม่มีอะไรถ้าใครดึงตรงสายแบตเตอรี่ออกก็เสียบกลับคืนนะครับอย่าลืมไม่งั้นเปิดไม่ติดประกอบกับขึ้นนะครับ โดยบีบเข้าไปแบบนี้แหละบีบเข้าไปเช็คดูนะครับเช็คดูว่ามันแน่นหรือเปล่านะเช็คดูนะครับเช็คดู
ตรงนี้รู้สึกว่าจะยังไม่แน่นนะเห็นไหมไม่เข้าหรือว่าแน่นแล้ววะผมว่ายังนะมันต้องลงเข้าไปลึกๆเลยตรงนี้ต้องระวังนะครับวัสดุมันบอบบางเนาะเราต้องระวังกันรู้สึกว่าตรงนี้จะเปิดง่ายด้วยเห็นไหมมันไม่แน่นนะทำยังไงถึงจะแน่นต้องเงี้ยไปดูนะครับข้างบนนะใส่ยากอยู่นะตรงนี้นะโอเคตัวนี้นะวิธีใส่ก็ดูตามนี้นะคือข่มตรงนี้ลงก่อนข่มลงไปแล้วก็ค่อยปิดประมาณนี้นะครับมันถึงจะแน่นเนาะแล้วก็ข้างหลังนี้ก็ดันไปเลยบีบลงไปเดี๋ยวมันก็แน่นเองนะครับเห็นไหมมันก็จะแน่นมันก็จะไม่มีนูนขึ้นมาเนาะเห็นไหมราบเรียบดูตรงนี้ดิโอเคหรือยังตรงนี้โอเคแล้วขันน็อตกลับเหมือนเดิมแล้วเราจะมาระทึกกันว่าจะเป็นยังไงต้องใช้คำว่าระทึกเลยเหรอโอเคโอ้ยขันน็อตกลับไปน็อตมันขนาดเหมือนกันหมดนะครับเอาไว้ดูไหนก็ได้นะครับไม่ต้องขันแรงนะไม่ต้องเอาแน่นสุดนะครับแค่มันแน่นแค่รู้สึกว่าแน่นแล้วก็พอนะครับเพราะว่ามันอาจจะแตกก็ได้นะน็อตพอดีไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่เรื่องงานช่างนะครับไม่มีประสบการณ์อะไรเยอะขนาดนั้นนะครับไม่มีประสบการณ์ที่ว่าจะรู้ทุกเรื่องนะฮะแต่ก็อัปเกรดได้แล้วกันเห็นไหมเนี่ยขนาดใส่น็อตยังโค้งเลยเนี่ยใส่น็อตยังไม่ตรงเลยเนี่ยชิปสุดท้ายแล้วอันสุดท้ายแล้วนั่นแล้วโอเคนะครับก็เรียบร้อยขอเก็บน็อตก่อนเก็บไขควงก่อนโอเคนะครับอันเดิมก็อยู่นี่เนาะนะอย่างเดิมนะครับเหมือนเดิมที่ว่าใครสนใจนะครับก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาพูดคุยกันได้นะโอเคเดี๋ยวเราเลื่อนลงมาเท่านี้เนาะเปิดเครื่องเดี๋ยวผมจะมีไฟล์ Windows ไว้เลยนะตรงนี้นะผมก็จะติดตั้ง Windows ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับเปิดเครื่อง
เดี๋ยวกด F12 รัวๆให้มันเข้าไปในเลือกบูตเห็นไหมมันจะไม่เจอ partition จืดมันจะไม่เจอ partition เลยเพราะว่ายังไม่ได้เซตค่าอะไรเลยนะครับเดี๋ยวจะเข้าไปบูตใน Windows ในการติดตั้ง Windows นะครับโอเคเดี๋ยวขอเสียบปลั๊กไฟด้วยนะตัวแบตจะหมดนะจึ๊บนี่นะครับจะเห็นแล้วนะครับว่ามันให้มานะครับ447จิกนะครับตอนนี้ที่ใช้ได้นะครับซึ่งในตัวกล่องเนี่ยให้เป็นตัวกล่องที่บอกว่าเป็น480นะครับแต่ว่าก็อย่างที่ว่านะครับก็คือมันจะเอาไปใช้ในการเขาเรียกว่าเอาไปใช้ในการจัดสรรนะพื้นที่ข้อมูลนะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับก็ประมาณอีก30จิกเลยนะอีกประมาณ30จิกเลยนะที่เอาไปจัดสรรนะครับพื้นที่ในการทำงานของเจ้าตัว SSD ด้วยนะครับตรงนี้มันก็เลยเหลืออยู่ที่447นะครับก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับโอเคเรากดติดตั้งไปเลยนะครับนี่ไปinstall เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเทสสปีดความเร็วเจ้าตัว SSD ตัวใหม่นี้กันนะครับเดี๋ยวผมจะเทสแค่ตัวแรกเนาะหรือว่าจะเอาทั้งหมดเลยก็ได้นะครับไปดูกันว่าความเร็วที่ได้มันจะเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวขอเปิดตรงไดรเวอร์นะครับให้ดูนะครับความเร็วนะครับที่ได้500นะครับตอนนี้ยังอยู่ที่500นะประมาณ510นะครับประมาณนี้นะครับก็ถือว่ามาตรฐานนะครับ500ขึ้นเนี่ยถือว่ามาตรฐานนะครับโอเคอยู่ครับโอเคก็ถือว่าเป็นรุ่นTLC ที่เป็นมาตรฐานอยู่นะครับก็ไม่ได้ถึงกับว่าแย่นะครับตรงนี้ประมาณนี้นะSSD บางตัวมันก็จะเขียนว่าความเร็วในการเขียน500 480อะไรเงี้ยความเร็วในการอ่านก็ประมาณ300อะไรเงี้ยแต่พอไปเทสจริงๆนะครับความเร็วในการเขียนเนี่ยได้ไม่ถึง200ก็มีนะครับตรงนี้แล้วก็ความเร็วในการอ่านเนี่ยก็ได้ไม่ถึง200เลยก็มีนะประมาณว่าเกือบ300ประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวรอมันเทสไปเราไปดูพื้นที่จัดเก็บภายในนะครับตรงนี้ก็จะเห็นว่าเหลืออยู่400เท่าไหร่27นะครับเดี๋ยวนี้427นะครับตรงนี้ใช้ไปแล้ว19จิกนะครับในการติดตั้ง Windows ใช้ไป19จิกWindows 10 64 บิต Pro นะครับตัวนี้เราไปดูที่โอเคนะครับโอเคความเร็วในการอ่านนะครับอยู่ที่449นะครับสูงมากเลยนะครับผมใครที่นะครับทำงานหรือเซฟงานอะไรเงี้ยน่าจะเร็วขึ้นนะใครที่บันทึกงานไฟล์ Photoshop หรือว่าบันทึกไฟล์ Word ใหญ่ๆทำงานบิวงานอะไรเงี้ยน่าจะโอเคเลยแหละนะครับ452นี่ถือว่าสุดยอดเลยนะมาตรฐานเลยนะครับไม่หลอกลวงเท่าไหร่นะครับตัวนี้ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ
ก็จะไปตั้งค่าพื้นฐานต่างๆอีกนะเรื่อยไปนะครับส่วนเจ้าตัวเก่านี้ผมว่าจะซื้อตัวแปลงนะครับที่จะมาแบ็กอัพเอาข้อมูลออกมานะครับก็ถือว่าทำได้ดีนะตัวนี้เป็นรุ่นอะไรก็ไม่รู้นะ128 จิกโคเรียโปรดักสำหรับโคเรียด้วยนะตัวนี้โปรดักของโคเรียผลิตจากประเทศเกาหลีป่ะเนี่ยก็เอาไว้ใช้นะใครสนใจนะครับตัวนี้ก็อินบ็อกซ์มานะครับจะขายให้ราคาคุยกันได้นะครับคุยกันได้จริงว่าโอเคถือโอเคนะเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมนะครับเสร็จหรือยังความเร็วในการอ่านนะสรุปความเร็วในการอ่านอยู่ที่510นะประมาณนี้นะครับไม่ใช่ว่า510เป๊ะๆประมาณแล้วก็ความเร็วในการเขียนนี่450ประมาณนะครับอันนี้ก็นี่คือความเร็วในการเขียนการอ่านปัจจุบันนะครับตัวนี้ถือว่าเร็วมากเลยนะฮะโอเคครับผมก็สำหรับการอัปเกรดตัว SSD นะครับตัวนี้นะครับผมก็อัปเกรดได้อยู่ที่512 จิกนะตัวที่เป็นโปรดักต์512 จิกนะครับคืออัปเดตได้สูงสุดแค่นั้นนะครับเพราะว่าถ้าเป็น1 เทราไบต์นี่คิดว่ากำลังไฟหรืออะไรต่างๆกำลังของ CPU หรือกำลังไฟพวกเนี้ยมันมีส่วนสำคัญนะที่จะขับเจ้าพวกSSD นะครับได้ซึ่งตัวนั้นก็น่าจะไม่ค่อยจะเสถียรนะถ้าเอาตัว1 เทราไบต์มาติดตั้งประมาณนี้นะก็มันก็แนะนำให้ที่512นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับเอาละครับผมคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ